สวัสดีจ้าสวัสดีตอนบ่ายน่าจะมากินตำบักหุ่งย่ามบ่ายน่าจะเนาะตอนนี้ประมาณบ่ายสามจ้ะนี่เลยพี่น้องตำสั่วตำข้าวปุ่นใส่ตีนไก่จ้ะอุ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อหิวข้าวมาได้จ้าพี่น้องได้ยังกินเนาะมื้อนี้ตีนไก่เปื่อยเปื่อยพี่น้องมึงตำให้ตำขาดตำถาดเลยบ่คืออยากตำบักหุ่งจ้ะอาการฮ้อนมื้อนี้พี่น้องเรียกว่าสิกินก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ล่ะพี่น้องก็เลยว่าฮ้อนโพดเนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดหยังเนาะยามบ่ายจ้ะนี่กินข้าวก่อนเฮ็ดงานจ้ะแม่น้องเกดเข้างาน5 โมงแลงเปื่อยมากถ้วยเลยจ้ะกระดูกแซ่บพี่น้องเลยกินได้หลายคนเนาะโอ้ยว่าสิตำหน่อยๆไปมาหลายปดกินเบอร์เตอร์นี่ใช้ยังไม่ต้องมาถึงแมวมาเขียบ่ผลมือหรอกพี่น้องเอ้ยจะแนวอย่างเงี้ยสามีไปหา lobster บ่มาพี่น้องบ่ได้จักตัวแล้วเทื่อหน้าสิไปน้ำเพิ่นจ้ะสิไปสอนกุ้งใช่ได้พี่น้องกุ้งฝอยไหมจ้ะ
ตัวน้อยไงเอามาทอดชุบแป้งทอดกินแซ่บคำยังไงเราพี่น้องเนาะคำหน่อยว่าแซ่บตอนนั้นอีกเผ็ดจ้ะ เสียงลูกสาวเล่นอยู่กับพ่อโทรศัพท์ไม่ออกเสียงดังไปมากสิเบิร์ดอีเดียพี่น้องรสชาติส้มตำเปรี้ยวหวานเผ็ดได้พี่น้องพี่น้องเป็นมาจาก ย่ำเพชรเงือสิออกจมูก เป็นคือแม่ลงเกียรติบ่มาได้จากคำยังไงไงปวดเฉพาะโทษจ้ะมันเผ็ดไหมพี่น้องสุดขี้มูกเกิดไปนึงเป็นอะไรแท้
เคยลองให้สามีซิมตีนไก่ค่ะสามีว่าโอ้ยกินบ่ได้ที่รักคือเจลลี่นี่เพิ่นว่าฝรั่งหมูจะของแซ่บเนาะพี่น้องใส่ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะจ๊ะบางครั้งกับขนมจีนน้ำยากะทิเนาะค่ะเนาะโอ้ยอยากกินเนี่ยเบิร์ดละพี่น้องเลยเบิร์ดดีคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วจ้ะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นี่ด้วยจ้ะเด้อสวัสดีค่ะพี่น้อง